กาลละครั้งหนึ่งมีเด็กชายยากจนคนหนึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังทุกวันเขาฝันอยากมีทรัพย์สินมากมายเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่วันหนึ่งขณะเดินผ่านทุ่งนาเด็กชายพบหม้อเก่าใบหนึ่งฝังอยู่ในดินเมื่อเขาเปิดดูก็พบว่ามันเต็มไปด้วยทองคำหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความดีใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนเด็กชายเริ่มคิดว่าถ้าหม้อหนึ่งยังมีทองมากขนาดนี้บางทีอาจมีทองซ่อนอยู่อีกมากมายความพอใจค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความโลภเด็กชายตัดสินใจทิ้งหม้อทองไว้และออกเดินทางไปค้นหาทองที่มากกว่านั้นเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้คือโชคดีที่สุดในชีวิตแล้วเมื่อเด็กชายกลับมาหม้อทองก็หายไปแล้วเขานั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจเพราะความโลภทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างคติสอนใจเด็กชายได้เรียนรู้ว่าความโลภทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีและอาจทำให้เราสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เชิญนกกระสามาทานอาหารที่บ้านมันยิ้มอย่างเป็นมิตรแต่ในใจแฝงด้วยเล่ห์กลจิ้งจอกนำซุปร้อนๆมาเสิร์ฟในจานแบนมันซดซุปอย่างอร่อยแต่นกกระสากลับทำได้เพียงยืนมองนกกระสาพยายามใช้จะงอยปากยาวๆแต่ก็ไม่อาจกินซุปจากจานแบนได้มันรู้สึกเสียใจแต่ยังคงนิ่งเงียบวันต่อมานกกระสาเชิญจิ้งจอกมาทานอาหารที่บ้านบ้างจิ้งจอกรับคำเชิญด้วยความมั่นใจนกกระสาเสิร์ฟซุปในเหยือกคอยาวมันกินได้อย่างสบายแต่จิ้งจอกกลับไม่อาจแตะต้องซุปนั้นได้เลยจิ้งจอกหน้าแดงด้วยความอับอายมันเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ตนเคยกระทำกับนกกระสาจิ้งจอกก้มหน้าขอโทษและเรียนรู้ว่าการเอาเปรียบผู้อื่นย่อมนำกลับมาสู่ตัวเราเองคติสอนใจจงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจเพราะสิ่งที่เราทำต่อผู้อื่นย่อมสะท้อนกลับมาหาเราเสมอเช้าวันหนึ่งในป่าแสนสงบกระต่ายตัวหนึ่งกำลังกระโดดเล่นอย่างร่าเริงส่วนเต่าก็ค่อยๆเดินไปอย่างมั่นคงกระต่ายฮ่าไม่มีใครวิ่งเร็วเท่าฉันหรอกเต่าอย่างเธอมีทางสู้ฉันได้แน่ทั้งสองตกลงแข่งขันกันใครถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะเต่าเดินช้ามากงีบสักหน่อยก็ยังทันกระต่ายประมาทและหลับไปแต่เต่ายังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในที่สุดเต่าก็มาถึงเส้นชัยก่อนกระต่ายฉันประมาทเกินไปนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเก่งเพียงอย่างเดียวกดติดตามไว้เพื่อฟังนิทานสนุกๆทุกวันครับในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีวัว3 ตัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างรักใคร่และสามัคคีพวกมันคอยช่วยเหลือกันไม่ว่าสัตว์ร้ายตัวใดก็ไม่กล้าเข้าใกล้แต่ในป่าลึกใกล้ๆกันนั้นมีสิงโตตัวหนึ่งกำลังจ้องมองวัวทั้ง3ด้วยความหิวสิงโตคิดในใจถ้าพวกมันยังอยู่ด้วยกันข้าก็ไม่มีวันเอาชนะได้สิงโตพูดเสียงเบาเจ้ารู้ไหมวัวอีก2 ตัวไม่จริงใจกับเจ้าเลย
พวกมันพูดถึงเจ้าในทางไม่ดี ถ้าเจ้าแยกออกมาอยู่คนเดียวจะปลอดภัยกว่านะ วัวทั้ง3เริ่มไม่เชื่อใจกัน จากที่เคยอยู่ใกล้กัน กลับค่อยๆแยกออกห่าง ความสามัคคีค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อวัวแยกจากกัน สิงโตก็ได้โอกาสที่รอคอย มันสามารถจัดการวัวทีละตัว โดยไม่มีใครมาช่วยเหลือ ในที่สุดวัวทั้ง3ก็พ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะขาดความสามัคคี คติสอนใจ ความสามัคคีคือพลัง เมื่อแตกแยกก็ย่อมอ่อนแอ กลางป่าใหญ่ สิงโตตัวหนึ่งนอนหลับอย่างสงบ จู่ๆหนูตัวเล็กวิ่งผ่าน สิงโตสะดุ้งตื่นและจับหนูไว้ทันที หนูขอชีวิตพร้อมพูดเบาๆว่า สักวันข้าอาจช่วยท่านได้ สิงโตหัวเราะแต่ก็ปล่อยหนูไปโดยไม่คิดอะไร ไม่นานหลังจากนั้น สิงโตกลับติดกับดักของนายพราน เสียงร้องดังไปถึงหูหนูตัวเดิม มันรีบกลับมากัดเชือกเพื่อช่วยสิงโต เชือกขาด สิงโตเป็นอิสระ และเพิ่งเข้าใจว่า ผู้ที่ตัวเล็กก็ยิ่งใหญ่ได้ คติสอนใจ อย่าดูถูกผู้อื่น ผู้ที่ตัวเล็กก็มีคุณค่า กดติดตามฟังนิทานดีๆทุกวันครับ วันหนึ่ง จิ้งจอกตกลงไปในบ่อลึก มันพยายามปีนขึ้นแต่ไม่สำเร็จ ไม่นาน แพะเดินผ่านมาใกล้บ่อ มันมองลงไปและถามด้วยความเป็นห่วง จิ้งจอกแซงพูดอย่างสบายใจ บอกว่าในบ่อนั้นมีน้ำใสและเย็นชื่นใจมาก แพะหลงเชื่อคำพูด จึงกระโดดลงไปในบ่อโดยไม่คิดให้รอบคอบ จิ้งจอกเหยียบหลังแพะแล้วกระโดดออกจากบ่อ ทิ้งแพะไว้ข้างหลัง แพะยืนอยู่ในบ่ออย่างเศร้าใจ และได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้น คติสอนใจ จงคิดให้รอบคอบก่อนเชื่อคำพูดของผู้อื่น กาลครั้งหนึ่ง ลมเหนือและดวงอาทิตย์ถกเถียงกันว่า ใครกันแน่ที่ทรงพลังมากกว่า ทั้งสองมองเห็นชายคนหนึ่ง เดินทางผ่านทุ่งหญ้า สวมเสื้อคลุมหนาแน่นป้องกันความหนาว พวกเขาตกลงกันว่า ใครทำให้ชายผู้นั้นถอดเสื้อคลุมได้จะเป็นผู้ชนะ ลมเหนือเริ่มพัดแรงขึ้น แรงและแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ยิ่งลมแรงเท่าไหร่ ชายผู้นั้นก็ยิ่งกอดเสื้อคลุมแน่นขึ้นเท่านั้น จากนั้นดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงอ่อนโยน อบอุ่นและนุ่มนวล ไม่นานนัก ชายผู้นั้นก็รู้สึกร้อน และค่อยๆถอดเสื้อคลุมออก ลมเหนือยอมรับความพ่ายแพ้ และเรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือความอบอุ่นและเมตตา วันหนึ่ง ในวันที่อากาศร้อนจัด อีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำด้วยความกระหาย ในที่สุด อีกาก็พบเหยือกน้ำใบหนึ่ง แต่น้ำในเหยือกมีอยู่น้อยมาก อีกาพยายามดื่มน้ำแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังดื่มไม่ถึง อีกาไม่ยอมแพ้ มันหยุดคิดและมองไปรอบๆเพื่อหาวิธีแก้ปัญหา
อีกาบินออกไปเพื่อหาก้อนหิน อีกากลับมาพร้อมก้อนหิน และเอาก้อนหินใส่ลงไปในเหยือกน้ำ หลังจากนั้นน้ำก็เต็มเหยือกพอดี อีกาดื่มน้ำอย่างมีความสุข บรรยากาศผ่อนคลาย และรู้สึกภูมิใจที่ไม่ยอมแพ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สติปัญญาและความพยายามสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เสมอ อย่ายอมแพ้ แม้ในวันที่ยากลำบาก สุนัขตัวหนึ่งคาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก มันเดินอย่างภูมิใจไปตามทางในชนบท แสงแดดยามบ่ายส่องอุ่นทั่วสองข้างทาง ระหว่างทาง สุนัขเดินขึ้นไปบนสะพานไม้เก่าๆที่ทอดข้ามแม่น้ำใส ผิวน้ำสะท้อนแสงระยิบระยับ เมื่อสุนัขก้มมองลงไปในน้ำ มันเห็นเงาของตัวเอง แต่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่ง สุนัขตัวนั้นต้องมีชิ้นเนื้อใหญ่กว่าแน่ มันคิดในใจ ความอยากได้เริ่มครอบงำ สุนัขเห่าเสียงดังใส่เงาในน้ำ และอ้าปากหวังจะแย่งชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง ทันใดนั้น ชิ้นเนื้อในปากก็หลุดร่วงลงไปในน้ำ และจมหายไปต่อหน้าต่อตา สุนัขยืนมองผิวน้ำอย่างเศร้าใจ มันเพิ่งตระหนักว่า ความโลภทำให้มันสูญเสียทุกอย่าง คติสอนใจ เมื่อเราโลภในสิ่งที่ยังไม่ได้มา เราอาจสูญเสียสิ่งที่มีอยู่โดยไม่รู้ตัว กดติดตามไว้เพื่อฟังนิทานสนุกๆทุกวันครับ ริมลำธารใสในป่า มดตัวน้อยกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด ช่วยด้วย ข้ากำลังจะจมน้ำ นกพิราบผู้ใจดีเห็นเข้าจึงรีบช่วยเหลือ จับใบไม้นี้ไว้เร็ว ขอบคุณท่านมาก หากมีโอกาสข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ ช่วยกันในยามลำบากก็พอแล้ว ไม่นานนัก อันตรายก็คืบคลานเข้ามาโดยที่นกพิราบไม่รู้ตัว ในายพราน เจ้านกตัวนี้จะเป็นเหยื่อของข้า มดตัวน้อยเห็นเหตุการณ์จึงรีบลงมือทันที ถึงตาข้าแล้ว นกพิราบ เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ขอบใจมาก ความเมตตาที่ให้ไปย่อมย้อนกลับมาเสมอ คติสอนใจ ความดีไม่เคยสูญเปล่า แม้การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตได้